มองหน้ากันอย่างไงมองหน้ากันอย่างเงี้ยแล้ว คุยกันแล้วเป็นยัง แบ ไง บก็โอเคหมายถึงว่ามันคือความโชคดี เริ่มดิ่งและเริ่มจมบนหมอเป็นไงที่ผ่านมาคืออย่าง EP แรกเนี่ยก็จะเป็นความแบบมวลฟีลกู๊ดฟีลคอมเมดี้เยอะหน่อยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มูดก็ค่อยๆแบบว่าค่อยๆซึมซับความเป็นครอบครัวที่มันเรียลลิสติกมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะพอถึง EP 3 ที่ทะเลาะกันหนักแล้วก็เคลียร์ใจกันแล้วพอ EP 4 ก็จะเป็นปมใหม่แหละในเรื่องของการทำงานเป็นหลักค่ะซึ่งแบบเดี๋ยวไออุ่นจะเริ่มโฟกัสเรื่องงานค่อนข้างเยอะแล้วค่ะก็ถึงกับดิ่งไหมเพราะว่าไม่ได้ถึงขนาดดิ่งขนาดนั้นแต่ก็รู้สึกว่าเป็นพาร์ทการเติบโตของชีวิตคู่ที่เขาจะต้องผ่านมันไปด้วยกันให้ได้ค่ะรู้สึกไงแบบว่าพอเป็นตัวเราเริ่มต้นด้วยชีวิตครอบครัวเลยอะเพราะปกติก็ต้องใส่มาแล้วค่อยเริ่มนับเป็นครอบครัวอันนี้เริ่มนับกันเป็นครอบครัวเลยค่ะดีนะเพราะว่ามันแตกต่างแล้วก็เป็นการเล่าในมุมที่คนแบบเรายังไม่เคยเห็นอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้รับบทแบบนี้มาแล้วก็พอมันเป็นเรื่องฟีลกู๊ดเล่าเรื่องครอบครัวแบบทุกอย่างมีคำสอนซ่อนอยู่ในนั้นเลยค่ะก็รู้สึกว่าแบบโชคดีจังเลยที่เราได้ถ่ายทอดอะไรพวกนี้ออกมาค่ะใช่ค่ะก็รู้สึกดีใจเหมือนกันคือตอนแรกเลยอะที่แบบเรารู้สึกว่าพอผู้ใหญ่เล่าเรื่องนี้ให้ฟังแล้วเราสองคนก็แฮปปี้แล้วเราสองคนก็แบบรู้สึกว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่น่ารักแล้วก็มีรู้สึกว่าเราก็ดีใจที่ได้ถ่ายทอดแง่มุมนี้ออกมาให้ทุกคนเห็นเพราะว่าคู่รักที่เขาแบบเป็นผู้หญิงกับผู้หญิงที่เขาแต่งงานกันอะไรเงี้ยมันก็จะได้ทุกคนจะได้เห็นความรักที่หลากหลายรูปแบบมากขึ้นที่พอซีรีส์ออนไลน์ไปมันมีคนเข้ามาเมนต์เลยว่าอย่างคู่รักอย่างเป็นที่เป็นเรื่องผู้ใหญ่ที่ทำงานเนี่ยเขามาอินกับเราว่ายังไงแบบเจอเหมือนเราอะไรอย่างเงี้ยมีค่ะคนแบบบางคนก็บอกว่าชอบนะเพราะว่าเขาแบบรู้สึกเหมือนตัวเขาเลยรู้สึกเหมือนคู่เขาเลยอะไรเงี้ยค่ะหรือบางคนแบบถ้าโสดอยู่ก็บอกว่าแบบดูเราอยากมีแฟนอยากมีความรักอะไรเงี้ยค่ะเราก็ดีใจค่ะเขาคนฉากไหนแล้วอยากมีแฟนเราก็ไม่ได้ถามไม่ได้ถามลืมถาม แต่เดาว่าน่าจะเป็นมวลรวมของแบบการที่มีเพื่อนได้ใช่มีแบบมีคนแชร์เรื่องแฮปปี้มีคนแชร์เรื่องเศร้ามีทะเลาะกันแบบเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ชีวิตมีสีสันมากขึ้นค่ะจริงๆเราต้องมีเรฟเฟอเรนซ์มาเราศึกษาหลายคู่เลยจริงๆมีในใจแบบว่าเอาส่วนประกอบของคนที่เรารู้จักหลายๆคนที่เขาแต่งงานกันแล้วใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ยค่ะมาประกอบแล้วก็สร้างเป็น reference ของเราขึ้นมาใช่ค่ะผสมกับใส่ความเป็นตัวเราเข้าไปด้วยใช่จริงๆมันแตกต่างจากคู่ที่เป็นชายหญิงมันหมายถึงถ้าเป็นผู้หญิงต้องแต่งงานด้วยกันมันค่ะว่าในทุกๆคู่อ่ะไม่ว่าจะเพศอะไรมันมีความต่างอยู่แล้ว เพราะว่าในทุกเพศอ่ะไม่ว่าจะผู้หญิงกับผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงกับผู้ชายอย่างเงี้ยเขาก็ต้องปรับตัวเข้าหากันอยู่ดีไม่ว่าจะเพศอะไรรู้สึกว่าสิ่งนี้ไม่ต่างเพราะความรักมันก็คือที่เราสองคนแบบรักกันแค่นั้นใช่ค่ะอย่างตอนที่เราแบบเหมือนไปดูคู่ที่เราบอกเรามีคู่ที่ไปดูเราดูแล้วเรารู้สึกแบบยังไงบางคนพอได้เห็นแบบความรักของเขาหรือแบบวิถีของเขาอะไรเงี้ยค่ะก็คือเขาแบบเหมือนก็จะเป็นคู่ที่ส่วนใหญ่ที่เราจะไปดูก็จะเป็นคู่ที่เขาคบกันมานานแล้วแบบพอๆกับคู่ของไออุ่นกับพาฝันที่แบบเขาคบกันเป็น10 ปีอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ไปลองดูว่าเขาใช้ชีวิตกันยังไงแล้วแบบคนที่เขาเป็นผู้หญิงกับผู้หญิงที่เขาแบบอยู่ด้วยกันมานานๆแล้วเนี่ยเขาแบ่งโรในการดูแลบ้านดูแลทุกอย่างยังไงอะไรเงี้ยค่ะซึ่งมันก็เห็นหลายอย่างนะรู้สึกว่าแบบมันน่ารักตรงที่มันไม่ได้มีใครที่เก่งไปกว่าใครหรือว่ามีหน้าที่แบกหนักไปกว่าใครแต่ว่าทุกคนสามารถซัพพอร์ตบางส่วนโดยที่เขาแบ่งกันชัดเจนได้ค่ะว่าแบบพาร์ทนี้เราจะขึ้นมานะพาร์ทนี้เราจะดูแลนะอะไรเงี้ยมันก็น่ารักดีค่ะซึ่งมันไม่ใช่แค่ผู้หญิงกับผู้หญิงคือเราไปศึกษาคู่รักที่แต่งงานแบบหมายถึงว่าคู่รักที่คบกันนานๆไม่ว่าจะเพศอะไรอ่ะคือเขามีการแบ่งโรแล้วมันไม่ได้จำกัดว่าผู้หญิงต้องทำสิ่งนี้เท่านั้นผู้หญิงกับผู้หญิงต้องแบ่งอย่างนี้ผู้หญิงผู้ชายแบ่งอย่างนี้คือเขามันหลากหลายมากรู้สึกว่าสิ่งนี้น่ารักเราก็นำแต่ละแบบข้อดีของแต่ละคู่มาปรับใช้แล้วก็แบบคือทางทีมเขาก็ศึกษาตัวเราเองก็ไปศึกษามาเพิ่มเหมือนกันค่ะอย่างเมื่อกี้บอกว่าใส่ความเป็นตัวเองไปด้วยตรงไหนที่ดูรู้สึกเป็นตัวเราที่เราใส่ไปเป็นในพาร์ทคาแรคเตอร์เนาะพาร์ทคาแรคเตอร์ที่เราทำแบบแบ็กกราวด์ด้วยกันแล้วก็เหมือนแบบเราก็ทำตั้งแต่ที่เขารู้จักกันครั้งแรกขอเป็นแฟนกันขอแต่งงานกันในช่วงที่แบบในเรื่องไม่ได้เล่าแต่เบื้องหลังเราต้องทำแบ็กกราวด์เยอะมากๆว่าแบบชอบสีอะไรชอบอันนี้เพราะอะไรนิสัยเป็นยังไงชอบกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกดีเทลเล็กๆที่ทำให้คาแรคเตอร์มันกลมที่สุดเป็นคนจริงๆที่สุดที่เราสามารถตอบได้ว่าแบบอันนี้พาฝันจะทำไหมอันนี้ไออุ่นจะทำไหมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนทำแบบทดสอบหรอ
ก็ นี่เป็นรีเสิร์ชว่าเอ้ยเขาชอบอะไรเราชอบอะไรเพื่อที่จะหาตรงกลางเคมีอ่ะ ใช่ก็เหมือนแบบหมายถึงว่าพอด้วยความที่เป็นคู่แต่งงานกันเขาต้องรู้จักกันดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบเราก็ต้องรู้ไปด้วยกันเหมือนเราต้องรู้จักคาแรคเตอร์ทั้งสองตัวแล้วก็รู้จักทั้งเราสองคนด้วยว่าใครชอบอะไรไม่ชอบอะไรเพื่อที่จะได้รู้ว่าแบบเหมือนพอเราแสดงเป็นคนที่เขาอยู่กันมาเป็น10 ปีอะเราต้องรู้จักอีกคนนึงมากๆเนี่ยค่ะก็เลยต้องทำกันบ้านตรงนี้เยอะนิด ซึ่ง นึ ใน ง ซีรีส์มันไม่ได้มี ไม่ได้มี ไม่ได้มี โอ้ยมันไม่ได้เป็นแค่อ่านบทแล้วก็เข้าซีนแล้วก็จบ ไม่ค่ะเวิร์กช็อป เวิร์กช็อปเยอะมาก ต่างจากสิ่งที่เราเคย ตา สำหรับเราก็เป็นนักแสดงมั้งมั้ย ก็จริงๆอ่ะถ้าเรื่องอื่นๆก็ทำคาแรคเตอร์อยู่แล้วเพียงแต่เรื่องเนี้ยความยากมันคือเขาต้องรักกันคือเขาคบก่อนที่เขาจะแต่งงานอ่ะเขาคบกันหลายปีแล้ว เกิน5 ปีแล้วมันเลยทำให้เราต้องรู้จักตัวละครกันแบบทางอุ้มรู้จักตัวไออุ่นอุ้มรู้จักพาฝันคือเขาต้องรู้จักทั้งคู่ดีมากๆ แล้วเราก็ต้องหาเคมีระหว่างเราด้วย เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้แบบจังหวะเพจของเราของกันและกันว่าเอ้ยมันเป็นยังไง แสดงว่าเราสองคนก็ต้องทำรู้สึกว่าทำให้เราดูรักกันเพื่อให้คนดูเชื่อว่าเขารักกันมานานแล้วจนเขามีครอบครัวกัน ใช่ค่ะ ยากมั้ยหมายถึงว่าแบบ ยากไหมก็ ทำ ไม่ ให้คนดูเชื่อ ทุกคนดูเชื่อไหมคะหมายถึงว่าจากฟีดแบ็กอะผมว่าดูหลายคนบอกเฮ้ยดูมันเขาเชื่ออะไรเงี้ยค่ะผมก็รู้สึกว่าก็สิ่งที่เราทำมันก็หายเหนื่อยหมดแล้วมันเลยก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าแบบยากหรือไม่ยากแค่รู้สึกว่าโอเคเราทำเต็มที่กับโปรเจกต์นี้แล้วผลออกมาโอเคเราก็แฮปปี้แล้วค่ะ แต่หลายคนชมว่าเราสดใสทั้งคู่เลยเนอะถามจริงพี่ถามเหนื่อยไหมายิ้มทั้งเรื่องอ่ะ เหนื่อยไหม มันยิ้มทั้งเรื่องเลยนะแต่ ใช่ยิ้ม ต้องแล้วก็ยิ้มกัน ทุกตอนนี้เราก็ยิ้มทั้งวัน คือมันต้องสดใสทั้งเรื่องเพราะว่าดูเปิดมาทีไรมันก็จะยิ้มแบบ ยิ้มใช่ค่ะก็ถามว่าเหนื่อยไหมก็มันทำงานมันก็ต้องมีเหนื่อยบ้างเลยค่ะแต่ส่วนใหญ่มันไม่ได้เหนื่อยที่ยิ้มตลอดมันจะมีแบบบางซีนบางวันที่เราถ่ายแบบ อารมณ์ เดี๋ยวคอมเมดี้ ใช่ เดี๋ยวดราม่าเดี๋ยวคอมเมดี้ดราม่าสลับไปสลับมามันก็เลยเป็นการจูนอารมณ์ที่ขึ้นลงก็อาจจะมีเหนื่อยนิดนึงค่ะ พื้นฐานเป็นคนสดใสอย่างนั้นมันหมายถึงแบบ แล้วแต่วัน แล้วแต่วัน อุ้มมาเข้าใจได้เพราะอุ้มมันคนยิ้มแบบบางทีถ้านิ่งก็นิ่งเลย ใช่ ก็เลยถามว่าเราต้องเพิ่ม energy ให้ยู เพิ่มสำหรับบัมเพิ่มเพราะว่าพอเป็นตัวละครอะทุกอย่างมันจะต้องชัดขึ้น อะไรมันเป็น เซ็กซี่ มันเป็นสไตล์มันเป็นทรง คนหนึ่งดึงแต่คนหนึ่งก็จะปัดผมออกงานแย้งปัดคนหนึ่งไม่หลุดอีกคนหนึ่งจะปัดออก โอเคยังโอเคขอบคุณค่ะ จะขยาย ถึงไหนนะ มันเป็นสไตล์เขาบอก หนูเป็นว่าสไตล์ มันเป็นโมเมนต์ อีโมเมนต์นะ จริงๆอุ้มต้องเพิ่ม energy มากมันเพราะว่าเราเป็นคนที่นิ่งมันก็นิ่งเลย ใช่แบบ แบบ ก็เพิ่มเพราะว่าพอเป็นตัวละครอะทุกอย่างมันจะชัดขึ้นโกรธก็ต้องชัดขึ้นทุกอย่างชัดขึ้นอยู่แล้วมันก็เลยรู้สึกว่าต้องเพิ่มค่ะตอนก็จะเก็บพลังงานนิดนึงมาใช้ในฉากอย่างเงี้ยว่าแบบสดใสก็ต้องชัดให้กล้องเห็นให้คนดูเห็นส่งไปถึงบ้านเลยซึ่งบางทีแบบเวลาที่เราแค่ยิ้มปกติ มันอาจจะไม่ได้ส่งชัดขนาดนั้นเลยอะค่ะก็เพิ่มเยอะอยู่ค่ะ แล้วพอเพิ่มเสร็จแล้วพอคัดปุ๊บเซฟแบตมา เป็นยังไงอ๋ออย่างนี้เลย หมดทันที ตอนนี้แบมใช้ energy ของอาทิตย์หน้าอยู่ อ๋อ ในวันนี้ที่มาสัมภาษณ์กับพี่ๆใช้ energy ของอาทิตย์หน้าอยู่ค่ะ อ๋อ ใช่ คือเหมือน ยืมมา เอา ค่ะ มาก่อน ยืมมา แล้วค่อยไปผ่อนทีหลังเลยเหรอ พอทีหลัง เออ ดีดเป็นวันๆไป แล้วอย่างอุ้มได้อยู่แล้ว ของอุ้มคือ energy อาจจะในแต่ละวันอุ้มอาจจะมีสำรองเยอะกว่าแบมหน่อย อาจจะสำรองเยอะอาจจะไม่ยืมถึงอาทิตย์หน้าอาจจะยืมของ อ๋อมีแบบสำรองมา ช่วงนี้อาจจะยืมของพรุ่งนี้มานิดหน่อยใช่ ค่ะ แล้วพูดถึงความดราม่าล่ะ ดราม่า มัน ก็ เริ่มก่อตัวมาเรื่อย เริ่มก่อตัวมาเรื่อยๆ แต่ว่าข้อดีของเขาสองคนน่ะคือเขาค่อยๆเคลียร์กันแบบพอมีปัญหาใหญ่ก็พอมันใหญ่จนระเบิดไปแล้วว่า EP 3ก็คือเคลียร์ไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ เรื่องของถ้าดราม่าใหม่ก็จะเป็นว่ามันเป็นท็อปิกใหม่ค่ะซึ่งก็ถ้าเกิดว่าเขามีเวลาได้คุยกันเขาก็คงจะเคลียร์กันได้แหละมั้ง ขอให้เคลียร์กันได้เถอะ ๆ เพราะเรื่องนี้มันจะมีปัญหาที่แบบหลายคนอยากมีอย่างเรื่องแต่งงานกันแล้วมีคนแก่ในบ้านอย่างล่าสุดที่เป็นทีเซอร์เรื่องจะมีลูกอย่างเงี้ย ค่ะ ใช่ มันเป็นอะไรที่รู้สึกว่าเป็นเรื่องจริง ๆ เลย ไม่ได้เป็นในความฝันหรือในละคร ใช่ค่ะก็เป็นเรื่องจริงๆ อยากจริง ๆ ค่ะ ที่แบบว่า
แต่มันอาจที่ไออุ่นตกใจอ่ะเพราะว่าเราไม่ได้คุยกันมาก่อนแบบก่อนที่จะแต่งงานกันเราก็มีคุยเรื่องแพลนสร้างบ้านนู่นนี่นั่นแต่เรื่องของลูกอ่ะไม่เคยคุยทีนี้มันก็เลยเหมือนแบบเราจะทำยังไงดีเราต้องหาข้อมูลไหมถ้าเป็นผู้หญิงกับผู้หญิงแล้วเราจะมีลูกเนี่ย เราต้องทำอะไรบ้าง ต้องมีข้อมูลอะไรบ้างคือเป็นช่วงที่เขาช็อกเดี๋ยวมาดูว่าหลังจากเขาช็อกแล้วเขาทำยังไง มันเป็นซีรีส์ reference เลยเนอะว่าถ้าเป็นคู่แบบผู้หญิงถ้าจะต้องมีครอบครัวจะต้องทำยังไงเหมือนเอาเรื่องนี้ไปเป็น ค่ะ บทเรียนอะ ใช่จริงๆว่ามันน่าแบบว่าหมายถึงว่าก็ดีนะที่เขาทำต่ออันนี้ขึ้นมาทำให้แบบเราเองอ่ะก็ได้ศึกษาเพิ่มเติมด้วยได้ทำกันบ้านเราได้เรียนรู้ด้วยว่ามันมีทางไหนบ้างเลยอะค่ะที่แบบว่าถ้าสมมติว่าผู้หญิงอยากจะมีลูกด้วยกันต้องทำยังไง หรือว่าถ้าเขาเจอเหตุการณ์นี้ถ้าดูซีรีส์ปุ๊บก็อาจจะรู้สึกว่าไปมิกกับชีวิตคู่เขา ใช่ค่ะ แต่ถ้าเป็นจริงๆอะปมเนี้ยคือใหญ่มากเลยนะ เพราะมันต้องเป็นคนที่เป็นผู้อิส เพ ระ ราะว่า นะ อยู่วันหนึ่งความต้องการเราไม่เท่ากัน ใช่ จริง ๆ คือมันเป็นเรื่องใหญ่ไม่ว่าจะครอบครัวไหน กับการที่แบบตัดสินใจจะมีลูกเลี้ยงเด็ก1 คนขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นแบบครอบครัวเพศอะไรอ่ะแล้วสิ่งนี้ไม่เคยคุยกันมาก่อนไออุ่นเขาก็เลยช็อกขนาดนั้นแหละ ใช่ค่ะ เออ ว่าแบบเราทำไงดีจะต้องยังไงหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบที่อยากถามในส่วนตรงเรา ถ้าเราเป็นคู่ผู้หญิงด้วยกันมาคิดกันมีลูกยังไงในมุมของเรา วันหนึ่งคู่เรามาบอกว่าเขาอยากมีลูกแต่เราไม่เคยแบบ ถ้าเป็นอุ้มก็คงคุยกัน แบบคงมานั่งคุยกันจริงจังว่าอยากมีจริงไหมอยากมีแค่ไหนแล้วถ้าเกิดว่ามีไม่ได้มันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วถ้ามีได้เราจะทำยังไงกันต่ออคิดว่ามันต้องคุยกันยาวมันคงไม่ได้มีแค่แผนเดียวอะต้องมีแผน A แผน B แผน C ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราตัดสินใจแบบนี้ไป ก็คือในมุมอุ้มคือไม่ได้ต่อต้านแต่แค่ คุย อนาค คุ ต ยกัน ถ้ามันจะต้องเป็น ใช่ก็ต้องคุยกัน เป็นคนที่เปลี่ยนได้ ไม่ได้แบบมีธงในใจว่า ไม่ได้ตัด ฉันไม่ เพราะ เค ว่า ยอยากมีฉันต้องไม่มีตลอดอะไรเงี้ย ไม่ได้มีธงในใจว่าเราจะมีใช่ อ อยู่ ยู่ที่ ที่ว่า ว่า ค คุ น ยกับ คน partner ใช่ เป็นยังไง พาร์ทเนอร์เราจะเป็นยังไง ในมุมของแบบล่ะถ้ามันจะต้องเกิดการนี้ ค่ะก็ต้องคุยกันนั่นแหละ แต่ว่ามันอาจจะมีไอเดียมันก็จะเสนอว่าโอเค ถ้าอยากมีลูกด้วยกันเรา adopt ไหมเรารับเขามาเลี้ยงไหมแบบคนที่เขาแบบเกิดมาอยู่แล้วเราทำชีวิตเขาให้ดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็แล้วมันก็แฟร์ดีว่าแบบหมายถึงว่ามันก็เป็นโอกาสที่ดีสำหรับตัวแบบน้องเขาด้วยอะไรเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าพาร์ทเนอร์เราโอเคว่ามันก็เป็นคำตอบที่ดีค่ะ สมมุติถ้าเขาไม่เลยล่ะ ถ้าเขาไม่โอเค ใช่ ก็ลองดูว่าออปชันไหนบ้างหมายถึงว่าเรามีทางเลือกอะไรอีกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันคือปณีประนอมก่อนอย่างแรก ปฏิบัติน้อมใช่เพราะว่าคุยกันสำคัญที่สุดในทุกๆความสัมพันธ์ ไม่ใช่แค่แบบคู่รัก ใช่ ถ้าคุยกันได้ทุกอย่างผมว่ามันก็เคลียร์ได้เนี่ยค่ะ รู้สึกยังไงว่าคู่เราตอนที่เปิดตัวมาหลายคนบอกว่าเป็นเคมีที่มันดูแบบยังไม่เห็นเลยว่าซีรีส์เป็นยังไงแต่เขาดูเข้ากันได้ ก็ดีใจแล้วก็กดดันด้วยนิดนึงว่าแบบเฮ้ยแบบเขาคาดหมายถึงว่าพอเขาคาดหวังอ่ะเราก็กดดันไปกับไปด้วยกันเลยอะค่ะว่าเอ้ยเราจะทำได้ดีไหมเท่าที่เขาต้องการหรือเปล่าเนี่ยค่ะ วันที่มาเจอกันมองหน้ากันยังไงถึงรู้ว่า เธอกับฉันต้องร่วมงานกัน ในฐานะว่าพาร์ทเนอร์ หวังแล้วกันยังไง มองหน้ากันอย่างเงี้ยแล้ว มองหน้ากันแล้วเป็นยัง แบ ไง บมองหน้ากันก็โอเคหมายถึงว่ามันคือความโชคดีที่เราสองคนแบบสนุกกับการทำงาน แล้วก็รู้สึกว่าพอคนนึงเต็มที่อีกคนนึงก็อยากเต็มที่แล้วมันคือการแบ่งกันให้ใครมีรีซอสอะไรใครมีประสบการณ์อะไรเราก็แชร์กัน แล้วก็มันว่ามันออกมาได้ดีมันเป็นการคุยกันที่ลงตัวค่ะแล้วก็แบบเหมือนพอเป้าชัด เรารู้สึกว่าเราสนุกกับโปรเจกต์นี้เราอยากทำอะไรอีกบ้าง แล้วพอคุยกันมันใช่หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็โอเคสนุกค่ะ อุ้มอ่ะเพราะเราสองคนก็เคยร่วมงานกันมา เคยเจอกันนิดหน่อยอะค่ะ แล้วก็เหมือนคือในชีวิตประจำวันอะคือเราก็ไปแฮงเอาท์ด้วยกันบ้างอยู่แล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเราดีใจที่มันเป็นเขาแล้วเราก็พอมาทำงานด้วยก็ยิ่งสนุกไปกันใหญ่เพราะว่าเหมือนแบบเป็นคนที่เหมือนเราคุยกันได้หมดจริงๆแล้วมันเลยทำให้การทำงานมันสนุกแล้วก็ง่าย ตอนเจอกันเรามานั่งคุยกันเลยไหมว่า แบบเป้าหมาย ทิศทาง อะไรเราคุยกันแบบ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมงานมันคือต้องผ่านเป็นพาร์ทเนอร์ ค่ะก็มีคุยค่ะก็คุยรายละเอียดเลยก็เหมือน จริงๆมันก็คุยกันว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไร ใช่ สิ่งไหนที่อยากทำไม่อยากทำทุกวันนี้ก็ยังคุยกันอยู่ ใช่เขาอัปเดตตลอดค่ะว่าแบบอันนี้โอเคไหม วันนี้เหนื่อยไหมวันนี้เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย ใช่ค่ะแบบอะไรที่มันว่าคุยกันมันเร็วสุดในการที่เราจะรู้จักกันได้ให้แบบให้เยอะที่สุดในเวลาสั้นๆเลยค่ะก็เลยอาจจะคุยตลอดว่าแบบโอเคเขาชอบอะไรแบบเขาอยากทำอะไรอีกบ้างที่เราแบบแล้วเราสามารถซัพพอร์ตกันยังไงได้บ้างอะไรอย่างเลยค่ะโชคดีที่แบบ
เป็นคนที่ไม่คิดเล็กคิดน้อยกันทั้งคู่คือมีอะไรก็พูดตรงๆได้เลยไม่ต้องไปคิดว่าเฮ้ยจะงอนไหมจะอะไรไหมก็คือพูดก่อนเคลียร์ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำไมงั้นรีแคปดีว่าเขาชอบอะไร โอ้โหเอาอะไรหมายถึงว่าในมุมไหนบ้างล่ะหมายถึงว่าในมุมไหนบ้าง ในมุมที่รู้สึกว่าถ้าพูดถึงอุ้มปุ๊บ ค่ะ แบมสามารถเล่าได้เลยว่าเขาเป็นคนอย่างเงี้ย คือเขาอะเป็นคนพี่อุ้มเขาเป็นคนที่เขาจะชิวๆง่ายๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแบบเวลาที่แบมเสนออะไรไปว่าเฮ้ยลองทำอันนี้ไหมลองทำอันนั้นไหมเขาก็จะโอเคทั้งหมดแบบส่วนใหญ่อย่างเงี้ยค่ะถ้าแบบไม่ได้ใช้พลังงานเขามากเกินไป ทำไมเพราะว่าหลายคนเห็นภาพอุ้มคือเป็นสดใสเบอร์ร้อย จริงเหรอ เป็นคนยิ้ม ไม่ ส ต้อง วย ทำอะไรตลอดเวลา ใช่ยิ้มแล้วแบบโลกสดใสอันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่แบบหมายถึงว่าทุกคนรอบตัวมันก็บอกว่าพี่อุ้มเป็นคนยิ้มสวยแบบพอยิ้มแล้วมันแบบไบรท์ขึ้นมาเลยอะไรอย่าง แล้ว เงี้ย ใน ซึ่ มุ ง ม ก็ ไหน จริง ที่เขาแบกหมดนะ ไม่หมายถึงว่าบางทีชวนไปทำกิจกรรมที่มันใช้พลังงานเยอะเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะไม่ไป ทำไมเขาไม่ค่อยมุงเป็นเหรอ อ่ะกีฬา คืออุ้มอะเป็นคนที่ ยังไงพอขยับปุ๊บก็คือ ไม่ใช่คือเป็นคนออกกำลังกาย แต่ว่ามันจะมีบาวดารี่บางอย่างที่แบบสิ่งนี้จะไม่ชอบทำคือเคยทำแล้วไม่ชอบณตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่ายังไม่ได้อยากทำมันอะไรเลยก็จะพูดกับเขาตรงๆว่าทำให้ได้แต่ยังไม่อยากทำ ก็คือถ้าเลิกได้จะไม่ทำ ใช่ ก็พูด อาทิเช่น ก็พูดเป็นตัวอย่างเช่น ไปเล่นเวกบอร์ดแล้ว เล่นเวกบอร์ด เข้าใจแล้ว เล่นเวกบอร์ดที่เราแบบต้องตัวเปียก อ่า คือออกกำลังกายอย่างอื่นถ้าไปแบบไปเข้าคลาสอย่างเงี้ย อ่า ไปได้ อ่า คลาสปั่นจักรยานไปได้ อ่า แต่เวกบอร์ดคือ จักรยานในน้ำ จักรยานในน้ำไม่เอาตัวเปียก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันใช้ energy เยอะไปหน่อยแล้วเจอคนเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ย อ้าวทำไมอ่ะ ถือว่าจริง ๆ แล้วเป็น introvert แต่คือจริงๆอุ้มอะเป็น ambivert มันสลับได้แต่แค่ถ้าในช่วงไหนที่เราทำงานเยอะๆแล้วถ้าในวันหยุด1 วันเราจะไปออกกำลังกายก็คงเป็นอะไรที่ไม่ได้แบบ เจอคนเยอะ เจอคนเยอะมาก ก็คืออยากอยู่กับฉันกับหูฟังแล้วก็จบ กับเขา อยู่กับเขาได้ ต้องเป็น private class อะไรอย่างเงี้ยถ้า ก็ เป็น ไม่ โย ต้อง คะ private พิลาทิส คือมันอาจจะไม่ได้ private class ได้แต่ว่าแค่แบบไม่ได้ ความสงบ ไม่ได้มี ความสงบ ไม่ได้มี interact กับคนมากมายแบบ เพ นั้น ราะในชีวิตเจอคนเยอะแล้วก็เลยอยากจะอยู่กับตัวเองอย่างเงี้ยเหรอ ถ้าในวันหยุดอยู่กับเขาได้อยู่กับตัวเองได้ แต่ถ้าไปอยู่กับเขาอยู่กับตัวเองแล้วเปียกด้วยอาจจะยัง แบบนี้ใส่อย่างนี้ป่ะ เป็นเหมือนเขาป่ะ ก็เป็น ถ้าเป็น ใช่ โท ค่ะ ษที่ชอบไปข้างนอก คือบางชอบแบบไปทำอะไรที่ไม่ค่อยได้ทำอะไรเงี้ยค่ะแบบอะไรที่หรือกิจกรรมกีฬาก็จะรู้สึกว่าถ้าใช้กล้ามเนื้อมัดเดิมๆอ่ะมันจะได้ผลน้อยลง ก็เลยชอบกีฬาที่หลากหลายขึ้นอะไรเงี้ยแบบช่วงนี้เล่นอันนี้เดี๋ยวก็เปลี่ยนบ้างไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย ซึ่งที่สาบานว่าพี่ตอนแรกพี่คิดว่าที่อุ้มพูดมาคือนิสัยแบมนะจริงๆถ้าพูดแบบนี้อ๋อแบมคนนิ่งเป็นคนที่แบบว่า ก็เป็น ดูเป็นคนลุยอ่ะ ใช่ไงแต่พอพูดมาเนี่ยนึกว่ารีแคปนิสัยแบมอยู่ป่ะคือนิสัย ตัวเอ นิสัย งนี่ตัวเองใช่จริงๆมันก็เป็นคือมันก็ไม่ได้เก่งกับการเจอคนเยอะขนาดนั้นแต่ก็รู้สึกว่าบางทีที่เราไปเจอคนใหม่ๆในสังคมใหม่ๆคนที่เขาเก่งกว่าเราในเรื่องแบบสมมติไปเวกบอร์ดอ่ะเจอคนเก่งๆเขาก็สอนเราก็ได้เทคนิคมามันก็เลยชอบ แต่ถามว่ากลับบ้านไปเหนื่อยไหมก็คงเหนื่อยแหละเพราะว่ามันต้องคุยกับคน แต่คือเราสามารถเข้าสังคมได้เก่งกว่าอุ้ม จริงๆเข้าสังคมได้ เก่งคนเรา แต่ไม่ค่อยอยากเข้า จริงๆเข้าได้แต่ว่าไปทำอย่างอื่นที่ไม่ใช่ตัวเปียก มีปัญหากับน้ำแล้วตอนเนี้ย เขาเข้าสังคมได้แต่เขาไม่เข้ากิจกรรมแอดเวนเจอร์ คือมีปัญหากับน้ำแล้วเนี่ย อะไร ไม่มีปัญหากับเหงื่อมีปัญหากับน้ำ ใช่อุ้มรีแคปมาแบม ก็แบมเขาจะเป็นคนที่มี energy เผื่อไว้สำรองสำหรับกิจกรรมใหม่ อ๋อมันคือวางแผนเหรอ ก็อะไรที่ไม่เคยทำจะอยากทำอยากไป ๆเขาจะขุด energy มาได้อะต่อให้ไม่เหลือก็ตาม มันไม่เคยมีวันหนึ่งที่เราไป เรื่องสุดท้ายเหรอ เราไปโปรโมทมาทั้งวันใช่ไหมคะ แล้วอูถามว่าแล้วแบมไปไหนต่อ แบมบอกว่าแบมจะไปเต้นแอโรบิกที่สวนลุมกับเพื่อนต่ออโดยที่หน้าผมจะเต็มขนาดนั้น ติดขนตาไปด้วยนะ ใช่เขาไปทำจ ร้อน ริง ฟาร่าแล้วพอไปวิ่งอ่ะเพื่อนถามว่าทำไมไม่มัดผม แบบเป็นอะไรเลยลืมเอายามัดผมมาที่ไหนนะ แต่คือผมทำมาแล้วด้วย คือมันคิดมันต้องออกมาสวยใช่ไหม ใดแบบซาลอนนะคะ นิสัยต่างกันเลยเนอะ ใช่ ถ้ามันตัดสินจากสิ่งที่เห็นข้างหน้า ใช่ ก็ใช่จริง ๆ ก็เลยเป็นสิ่งที่เป็นตัวอย่างที่ดีที่แบบว่าทุกคนอาจจะไม่ตัดสินจากลุคภายนอกไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ห้ามสเตอริโอไทป์กับเราสองคนเพราะมันไม่เหมือนเลย ตอนที่เป็นเพื่อนกันแต่ต้องมาเล่นเป็นคู่รักในเรื่องมันช่วยมั้ยหรือว่ามันยังไง ก็มันดีตรงที่ว่า
เราสามารถพูดคุยสื่อสารกันได้แบบทุกๆอย่าง แล้วมันก็ทำให้แบบเราซิงค์กันง่ายขึ้นค่ะ แล้วแบบว่าการเป็นเพื่อนกันแต่ต้องมาเล่นเป็นคู่รักกันในเรื่อง ก็ดีค่ะหมายถึงว่ามันสนุกคือบอมชอบทำงานกับพี่อุ้มเพราะว่ามันสนุกอะแล้วแบบหมายถึงว่าเราสามารถที่จะ explore ทุกไดนามิกของเราจริงๆหมายถึงว่าพอเขาเป็นนักแสดงที่มีแบบเขาพามันไปเวิร์กช็อปไปอะไรเงี้ยแล้วเราได้เรียนรู้อะไรเยอะมากมันไม่ใช่แค่การทำบทมันไม่ใช่แค่ acting แต่เราซิงค์กันแบบมันว้าวมากๆอะกับสิ่งที่เขาพาบัมไปทำอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันเปิดโลกในวงการบันเทิงให้บัมมากๆบัมชอบทำงานกับเขามากๆเลยค่ะ บางคนเราบอกว่าเป็นเพื่อนกันนะว่าแบบเข้าแบบถ้าต้องไปเล่นฉากกุ๊กเกมันจะเล่นไม่ได้อะมันจะอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้เป็นเพื่อนกันแบบนั้น ใช่ หรือว่าเราไม่ได้เป็นเพื่อนกันที่แบบว่า ที่แบบเจอหน้ากันแล้วเข้า แล้ว ด้วยกันเราตลกอะไรเงี้ยไม่มี คือความสัมพันธ์เรามันค่อยๆ develop แล้วแบบบางทีก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันไม่ได้เป็นเพื่อนแบบเพื่อนจ๋าคือคุยกันอยู่ว่าแบบตั้งแต่เข้าซีรีส์เราก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่แบบเพื่อนอย่างนั้นแล้วอะไรเงี้ยค่ะ จะเป็นอะไรแบบหมายถึงว่าแบบคนมีนะคำ เป็นอะไรเราจะเป็นอะไร มันคือจริงๆแล้วอ่ะมันเหมือนแบบถ้ากับเพื่อนที่จะเข้ากันแล้วขำอะไรเงี้ยมันอาจจะต้องเป็นคนที่สนิทกันแบบมากๆ มันจะมี เพื่อนแบบมันจะมีเพื่อนแบบที่จะใช่เฮ้ยโบรก็ไปดีวะอย่างเงี้ยอันนั้นไม่ใช่อุ้มกับแบบ อันนี้ไม่เริ่มจากความเป็นเริ่มรู้จักกันเป็นเพื่อนพัฒนากัน แล้วมันก็ค่อยๆพัฒนาจนแบบ สนิทกันมากขึ้น แล้วเราก็เหมือนแบบค่อยๆ สร้างเคมีของตัวละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรียนรู้กันไปเรื่อยๆ แล้ววิธีที่เราศึกษากันคือด้วยความที่พอซีรีส์มันเป็นคนแต่งงานกันอะเราก็เลยศึกษากันเหมือนกับคนที่ใช้ชีวิตคู่แบบแต่งงานกันจริงๆอะค่ะ อย่างเวลาเรานั่งดูเราเล่นอ่ะเราคิดว่าตรงไหนมันคือเมจิกโมเมนต์ที่นั่งดูในฐานะคนดูในฐานะอุ้มดูเราแสดงทั้งคู่อ่ะกับแบบดูแล้วเนี่ย ฝันอย่างเงี้ยมันมาแล้วมันแบบเมจิกโมเมนต์มันเป็นแบบว่ามันเป็นโมเมนต์เล็กๆระหว่างทางที่รู้สึกว่าเฮ้ยหรอเฮ้ยคุณน่ารักจังเลยเขารักกันจังเลยไปเรื่อยๆไม่ได้แบบเฮ้ยเมจิกโมเมนต์ขนาดนั้นสำหรับบัมนะอุ้มว่าเมจิกโมเมนต์ของเรามันเกิดขึ้นในห้องเวิร์กช็อปแล้วมันทำให้คาแรคเตอร์มันแข็งแรงขึ้นความสัมพันธ์ของคาแรคเตอร์มันแข็งแรงมากขึ้นแล้วเหมือนหลังจากนั้นเราก็เจอแล้วก็คีปเส้นเนี้ยไว้คีปความรู้สึกนี้ไว้เพื่อที่จะถ่ายทอดให้ทุกคนได้เห็น ใช่ค่ะ เขินเองมั้ยวันตอนเวิร์กช็อปนั้นเขินมากอันนั้นเป็นครั้งที่รู้สึกว่าแบบ เขารักกันแล้วเราตกหลุมรักตัวละครแล้วตกหลุมรักเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะมันไม่ได้เล่าในซีรีส์แต่แบบวันแรกที่เราเจอกันจนเราจีบกันจนเราเป็นแฟนกันจนเราแบบพัฒนามาจนถึงแต่งงานกันอ่ะมันอยู่ในเวิร์กช็อปนั้นทั้งหมดแล้วมันว้าวมากสำหรับบัมเลยว่าแบบเฮ้ยเราเจอแล้วแบบเขาสองคนรักกันมากอย่างเงี้ยค่ะเขินมั้ยมันเวลามันเกิดเป็นไงแล้วก็แบบวันนั้นรอให้เขาแบบขอเป็นแฟนเขาไม่ขอสักทีนี่ก็เลยขอเองเลยยุคใหม่เหรอแฉเปิดชีวิตเบื้องหลังไอ้อุ่นเลยพาฝันใช่ว่าพาฝันเป็นคนขอไอ้อุ่นเป็นแฟนค่ะอันนี้คือไซส์สตอรี่ไซส์สตอรี่ของคู่นี้ใช่ผมอันนี้ได้รับภูมิหลังเยอะมากเลยกว่าจะมาเห็นหน้าจอที่ตะวันแต่ภูมิหลังอันนี้เราเป็นคนดีไซน์กันขึ้นมาเองป่ะหรือว่าพี่เขาแบบเราเป็นคนเราอิมพอไวส์กันขึ้นมาคือหมายถึงว่าใช่ทีมเขาก็บอกแหละว่าวันนี้อยากจะให้อิมพอไวส์อะไรแล้วเหมือนค่อยๆโยนจุดมาเรื่อยๆแล้วเราก็เป็นหลังจากที่เราเหมือนแบบทำแบ็กกราวด์ของคาแรคเตอร์กันและกันแล้วอ่ะเราก็มาเหมือนเอาคาแรคเตอร์2ตัวมาเจอกันใช่แล้วก็เหมือนค่อยๆสร้างแบ็กกราวด์ที่เรา2คนเจอกันขึ้นเรื่อยๆค่ะเป็นไงบ้างกับคู่เราหลายคนก็แบบชมว่าสวยทั้งคู่เลยเนอะขอบคุณนะคะ มันดูเพราะว่าถ้าในเรื่องถามว่ามันมีความดราม่ามันมีแต่พอดูทีไรมันก็จะยิ้มไปทั้งเรื่องหมายถึงเราสองคนค่ะก็จะเป็นแบบคู่ที่แบบซอฟต์ๆละมุนด้วยมูดแอนโทนมันเป็นแบบว่าฟีลกู๊ดละมุนด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยพาให้ทุกอย่างดูแบบว่าสบายตาด้วยมั้งค่ะถ้าต้องอยากเล่นเรื่องหน้าคู่กันอยากเล่นเป็นแบบไหนถ้าเป็นพี่อยากดูแบบพีเรียดอะไรนะเขาจะตบแล้วตบจูบไม่แบบพีเรียดนะพีเรียดพีเรียดก็อยากเล่นนะใช่คนมันดูแพงๆกันแล้วแบบว่าเป็นลูกคุณหนูบ้านนี้กับเป็นลูกสมัยไหนดีอะคะบ้านนี้เป็นลูกคุณหนูบ้านนี้เป็นลูกเจ้าสัวอย่างเงี้ยอยากเล่นเราต้องเจอกันในโรงเรียนหญิงล้วนอะไรอย่างเงี้ยมันดูง่ายเพราะว่าถ้าใส่ชุดไทยมันดูสวยเหมือนจะ
ตอนเล่นคุณชายยุคนั้น เออ อ๋อเป็นยุ รั ค ชกาลที่ 5 หรือรัชกาลที่ 7 กันนะที่รู้สึกว่าดูแบบ ค่ะ มีโรงเรียนหญิงล้วนแล้วไปเจอกันอ่ะเพราะว่าหน้าลูกคุณหนูอันนี้ลูกคุณหนูลูกเจ้าสัว เอ้ย เฮ้ยน่าสนใจ น่าสนใจเดี๋ยวเราไปหา ไปทำกันบ้านดีกว่า แล้วเราอะเราอยากเล่นแบบนั้น เคยจริงๆประเด็นท็อปิกเนี้ยเคยพูดกันว่าแบบถ้ามีเรื่องที่สองเราอยากเล่นแบบไหน ซึ่งพีเรียดเป็นหนึ่งในสิ่งที่เราสองคนก็สนใจเหมือนกัน ก็พีเรียดหรือแบบ มี enemy to lover ก็น่าสนใจ หรือจะเป็นคอมเมดี้ก็น่าสนใจ คือตอนนี้มันมีหลายไอเดียมากที่เรารู้สึกว่าอยากลอง ใช่ ใช่แต่อยากให้มันต่างจากมูดของฟูลฟิลไปเลยอะไร ใช่ เงี้ย ค่ะ ค่ะ ซึ่งต้องดราม่าหมายถึงว่าต้องแบบฟาดฟันตลอด วัดฟันก็โอเคนะหรือว่าแบบให้มันแบบว่าเชื่อเฉือนหรืออะไรมีอะไรให้น่าตื่นเต้นเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าอยากทำอยากให้อันเนี้ยคือหมายถึงว่าฟูลฟิลปุ๊บพอฟูลฟิลอ่ะคือเริ่มจากแต่งงานแล้วก็ไปจนถึงฝากทุกคนไปดูว่าจบไปถึงเรื่องไหนนะคะ เกือบแล้วเกือบแล้ว แล้วก็ไปดูว่าจบไปถึงตรงไหน แต่ว่าเรื่องเนี้ยก็อยากเหมือนแบบรีเวิร์สเลยเริ่มใหม่รู้จักกันใหม่ ใช่ เนี่ยค่ะเป็นตัว ก็ ละ คื ค อ ร เกรด9 EP มารัก EP 10 แล้วก็มาดูเรื่องนี้ EP 1เขารักกันแล้ว เป็น หรอ มัลติเวิร์สของก่อนที่จะเกิดฟู อ๋อ ฟิล ปฐมบทอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ปฐมบทของฟูฟิล ก็คือเกรด9 EP ใช่ EP 10รักกันแล้วขึ้นมาดูเรื่องนี้ EP 1 ใช่เริ่มใหม่ เออ เริ่มใหม่ เราสามารถดูวนๆได้ อุ้ยเจ๋งเป็นไอเดียที่ดี อันนี้ ข้ามภพข้ามชาติ เออ ใช่ค่ะ ก็คืออดีตชาตินึงแล้วกลับมาเหรอ ใช่ เป็นอดีตชาติของฟูฟิล ว่าทำไมเขาถึงต้องมาเจอกันในชาตินี้ ใช่ ไปเรียนแล้วเหรอ สุดท้ายแล้วอยากให้ฝากที่เหลือว่ามันจะต้องเตรียมตัวรับแรงกระแทกยังไง จะยิ้มไปกับเราหรือว่าจะซับน้ำตาไปกับเรา คนที่เตรียมตัวรับแรงกระแทกอาจจะเป็นไออุ่นนะคะ ไม่ได้คะแนนเลยเหรอ โอ้โห ตอนนี้ติดลบเป็นล้านแล้วมั้งคะ ไม่รู้ว่าติดลบเท่าไหร่ แม่พาฝันติดลบคะแนนกันเก่งมาก เล่นตัวเองเจ็บน้อยสุด ใช่ก็คือในแต่ละ EP ก็จะมีเส้นเรื่องของเขาเองแหละค่ะแต่ว่าอย่าง EP 4 5 6เนี่ยจะเป็นเส้นเรื่องที่หนักไปทางการทำงานชีวิตการทำงานของไออุ่นที่เขาอยากจะประสบความสำเร็จ เพื่อที่จะทำให้เป้าหมายความฝันของทั้งคู่ของทั้งเราสองคนเป็นจริงค่ะก็ฝากเอาใจช่วยด้วย แล้วก็ไปจนถึง EP 8 ว่าเขาจะไปจบที่ตรงไหนแบบจุดจบของชีวิตของคนสองคนเนี่ยที่เริ่มที่ด้วยการแต่งงานจะไปจบตรงไหนก็อยากให้ทุกคนแบบติดตามไปจนจบเลยค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกๆตัวละครให้เราสองคนด้วยนะคะสำหรับฟูฟิลรักเติมเต็มค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเคครับขอบคุณครับ ขอเสริมนิดนึงได้ไหมคือแบบเมื่อกี้ที่เราเล่าอ่ะบอกว่าแบบความสัมพันธ์เราสองคนมันดูแบบว่าไปไหลลื่นไปด้วยกันหมดอ่ะมันมีฟิลที่เป็นเหมือนอุ่นๆกับคาวฝันปะที่มันจะแบบอะไรอย่างเงี้ยมีปะ มีอุ้มว่าเราติดมา เราเถียงกันเยอะขึ้นด้วยแบบ หรอ ถามพี่รู้สึกไหมคะ เริ่มเถียงแล้วเนี่ยเริ่มเถียง เพ แล้ว ราะ เนี่ เมื่ ย อกี้เขาแบบว่าเขาดูแบบว่าไปด้วยกันได้แบบทุกอย่างแต่มันจะมีแมมุมที่แบบแบมดุอุ้มหรืออุ้มดุแบมอะไรแบบ มี เนี้ย ไม่ถามอุ้มกลัวแบบไหมตอนแรกอ่ะ ไม่ได้กลัว ไม่เพราะเขานิ่งไงเขานิ่งตอนแรกเขานิ่งเขาแต่เขาไม่คุยเขาจะแบบว่า เราให้เกียรติเขา หมายถึงว่า คำไม่ดีมาก เอาสิ่งในหัวอุ้มเนี่ยเอาสิ่งในหัว เราให้เกียรติเขาหมายถึงว่าเราเป็นคนเคารพการตัดสินใจของทุกๆคนอยู่แล้ว เราให้เกียรติคนที่เราเจอ เก่งใจแล้ว ไม่พี่ถามว่าเจอแบมครั้งแรกสุดเลยเพราะหลายคนเจอแบมก็ต้องมองแบมเป็นคุณหนู จริงๆเขาเป็นคนลุยนะคะเขาเป็นคนที่ทำอะไรได้หลายอย่างมากกว่าที่ทุกคนคิดแต่ว่าเราเป็นประเภทที่แบบเคารพความเห็นของกันและกันอยู่แล้วไม่ได้กลัวเขาทุกคนอย่าเข้าใจผิด เนี่ยอันนี้คือกลัวอยู่ อันนี้คือกลัวอยู่ ก็หรอ ไม่ได้กลัว ทุกคนเห็นเป็นอย่างนั้นเหรอคะ ไม่หรอกผมว่ามันคือการความเคารพการตัดสินใจแหละก็เกรงใจซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ใช่ พอแล้วทุกคน สงสารเดี๋ยวเขาร้องไห้ จริงเหรอ ไม่ขนาดนั้นเราเคารพความเห็นกันและกัน เป็นคนที่เลือกใช้คำที่สมูทและซอฟต์และจบได้ดี เนี่ยเขาต้องการให้เราให้พี่พูดเสียงในหัวออกมาแน่เลยลองพูดไหม เรารักกันดีค่ะ การแสดงรู้ว่าเป็นนักแสดง โอ้ยผิดได้านเลย ไม่เรารักกันได้ดีค่ะ
เรากันรักกันได้ดีแปลว่าอะไร เรา คะ รักกันดี อ๋อ ไม่เพราะถ้าคนรักกันเขาไม่พูดเขารักกัน อ๋อเหรอ ใช่ไม่ เรา พูด เราโชว์เลยว่าเรารักกั ถ้าน คน ดี รักกันให้คนดูว่าคนอื่นรู้ว่ารักกัน อ๋อ อันนี้พูดเองว่าเรารักกันดีอยู่แล้วเรารักกันดีอยู่แล้วโอเคขอบคุณจ้ะ บางทีคือไม่มีถามนะว่าแบบแบมกลัวอุ้มบ้างไหมไม่มี ไม่ก็ใช่ไงก็ เพ ถือ ราะว่าไม่มี เรารักกันดีอยู่แล้วค่ะแต่ยังไม่มีใครถามพี่ต้องถามอ๋อ ทำไมไม่ถามมาบ้างอะคะ ทำไมไม่ถามมาบ้าง แล้วมีไหมล่ะมีไหมล่ะ กลัวอะค่ะ อุ้ยเหรอก ลัวใคร พี่อุ้ม เฮ้ย กลัวทำไมอ่ะ เขาน่ากลัวดุบางที จริงเหรอไอ้แบมอธิบายให้ดูไงพี่ถ้าแบบรู้จักอุ้มถ้าอุ้มจะแบบ การแสดง เอานักแสดงอีกแล้วรู้ว่าไปสัมภาษณ์นักแสดงมาที การแสดงว่า การแสดง นี่แบมการแสดง วันนี้เรื่องหน้าเรื่องดีกว่า ได้นะ เกลียดกัน9 EP น่าสนุกน่าสนุก โอเค โอเค ขอบคุณ ขอบคุณ จ้า ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ